วลาหากษาชาดกว่าด้วยความสวัสดีพระไตรปิฎกอัตถกถาวลาหากษาชาดกพระศาสดาเมื่อประทับอยู่ณพระเชตวันมหาวิหารทรงปราลบภิกษุผู้ขสันต์รูปหนึ่งตรัสพระธรรมเทศนานี้มีคำเริ่มต้นว่าเยนะกาหันติโอวาทังดังนี้ความย่อมีอยู่ว่าภิกษุนั้นเมื่อพระศาสดาตรัสถามว่าดูก่อนภิกษุเธอกสันต์จริงหรือกราบทูลว่าจริงพระเจ้าข้าตรัสถามว่าเพราะเหตุไรกราบทูลว่าเพราะเห็นมาตุคามแต่งตัวงดงามคนหนึ่งจึงกสันต์ด้วยอำนาจกิเลสลำดับนั้นพระศาสดาตรัสกับภิกษุนั้นว่าดูก่อนภิกษุธรรมดาหญิงเหล่านี้เล้าโลมชายด้วยรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะและด้วยมารยาหญิงกระทำให้อยู่ในอำนาจของตนเขาเรียกว่านางยักษิณีเพราะเล้าโลมชายด้วยกีดกายครั้นรู้ว่าชายนั้นตกอยู่ในอำนาจแล้วก็จะให้ถึงความพินาศแห่งศีลและความพินาศแห่งขนบประเพณีแม้แต่ก่อนพวกนางยักษิณีก็ไปหาพวกผู้ชายหมู่บ้านหนึ่งด้วยมารยาหญิงแล้วเล้าโลมพวกพ่อค้าทำให้ตกอยู่ในอำนาจของตนครั้นเห็นชายอื่นอีกก็ฆ่าพวกพ่อค้าเหล่านั้นทั้งหมดให้ถึงแก่ความตายแล้วทรงนำเรื่องในอดีตมาตรัสเล่าในอดีตการที่เกาะมะตามะพะปันนีมีเมืองยักษ์ชื่อสิริสวัตถุพวกนางยักษิณีอาศัยอยู่ในเมืองนั้นในเวลาที่พวกพ่อค้าหรืออับปางนางยักษิณีเหล่านั้นก็พากันประดับตกแต่งร่างกายให้ถือของเคี้ยวบริโภคมีหมู่ทาสีแวดล้อมทารกเข้าไปหาพวกพ่อค้าเพื่อให้คนเหล่านั้นทราบว่าพวกเราก็มาที่อยู่ของมนุษย์จึงแสดงกิจเป็นต้นว่าพวกมนุษย์ฝูงโคสุนัขกำลังทำกสิกรรมโคลักกรรมเป็นต้นในที่นั้นๆแล้วเข้าไปหาพวกพ่อค้ากล่าวว่าเชิญดื่มข้าวยาคูนี้เชิญบริโภคอาหารนี้เชิญเคี้ยวของเคี้ยวนี้พวกพ่อค้าขาดไหวพริบบริโภคอาหารที่นางยักษิณีเหล่านั้นให้แล้วครั้นถึงเวลาที่พวกเขาเคี้ยวบริโภคดื่มเสร็จแล้วพักผ่อนยักษิณีจึงถามว่าพวกท่านอยู่ที่ไหนมาจากไหนจะไปไหนมาทำอะไรที่นี่เมื่อพวกพ่อค้าตอบว่าพวกเราลืออับปางจึงพากันมาที่นี่นางยักษิณีกล่าวว่าดีละพ่อคุณแม้สามีของพวกเราก็ขึ้นเรือไปล่วงไป3 เดือนแล้วจะลอยเขาจะตายกันหมดแม้พวกท่านก็เป็นพ่อค้าเหมือนกันพวกเราจะเป็นหญิงรับใช้พวกท่านแล้วเล้าโลมพวกพ่อค้าเหล่านั้นด้วยมายาหัวเราะและจริตของสตรีพาไปเมืองยักษ์หากมีพวกมนุษย์ที่ถูกจับไปไว้ก่อนก็จองจำมนุษย์เหล่านั้นด้วยโซ่กายสิทธิ์ขังไว้ในห้องคุมขังกระทำมนุษย์ที่จับได้ภายหลัง
ให้เป็นสามีของตนแต่เมื่อไม่ได้มนุษย์เรืออับปางในที่พักของตนก็เที่ยววนเวียนอยู่ในฝั่งสมุทรคือเกาะไม้ขานางฝั่งโน้นเกาะไม้กากระทิงฝั่งนี้เป็นธรรมดาของพวกยักษินีอยู่มาวันหนึ่งพ่อค้าเรืออับปาง500พากันขึ้นไปใกล้เมืองของนางยักษินียักษินีเหล่านั้นจึงไปหาพวกพ่อค้าเล้าโลมแล้วนำมาเมืองยักษ์ล่ามพวกมนุษย์ที่จับไว้ครั้งแรกด้วยโซ่กายสิทธิ์ขังไว้ในที่คุมขังหัวหน้านางยักษินีก็ให้หัวหน้าพ่อค้าเป็นสามียักษินีที่เหลือก็ให้พ่อค้านอกนั้นเป็นสามีเป็นอันยักษินี500ได้ทำให้พ่อค้า500เป็นสามีของตนด้วยประการฉะนี้ต่อมายักษินีหัวหน้านั้นครั้นเวลากลางคืนเมื่อพวกพ่อค้าหลับจึงลุกขึ้นไปฆ่ามนุษย์ทั้งหลายในเรือนคุมขังกินเนื้อเสร็จแล้วก็กลับมาแม้ยักษินีที่เหลือก็ทำอย่างนั้นเหมือนกันในเวลาที่หัวหน้ายักษินีกินเนื้อมนุษย์แล้วกลับมาร่างกายมักเย็นหัวหน้าพ่อค้าคอยสังเกตอยู่ครั้นรู้ว่ามันเป็นนางยักษินีจึงลำพึงต่อไปว่าหญิง500เหล่านี้น่าจะเป็นยักษินีพวกเราควรจะหนีไปเสียรุ่งเช้าเดินไปเพื่อจะล้างหน้าจึงบอกแก่พวกพ่อค้าว่าหญิงเหล่านี้เป็นยักษินีมีใช่หญิงมนุษย์ในเวลาที่พวกอื่นเรืออับปางมาพวกมันจะให้คนเหล่านั้นเป็นสามีมันแล้วก็กินพวกเราเสียมาเถิดพวกเราพากันหนีไปเถิดในพวกพ่อค้าเหล่านั้นพ่อค้า250 คนกล่าวว่าเราไม่อาจละทิ้งหญิงเหล่านี้ไปได้ดอกพวกท่านไปกันเถิดพวกเราจะไม่หนีไปละหัวหน้าพ่อค้าก็พาพวกพ่อค้า250 คนซึ่งเชื่อฟังคำของตนกลัวยักษินีเหล่านั้นหนีไปก็ในเวลานั้นพระโพธิสัตว์บังเกิดในกำเนิดม้าวลาหกม้านั้นมีสีขาวปลอดมีศีรษะเหมือนกาผมเป็นปอยมีฤทธิ์เหาะเหินได้ม้าวลาหกนั้นเหาะมาจากเขาหิมพานต์ไปยังเกาะตามะพร้าวปันนีบริโภคข้าวสาลีที่เกิดเองในเปลือกตมใกล้สาตามะพร้าวปันนีนั้นแล้วกลับไปอันหนึ่งเมื่อเหาะไปนั้นก็พูดเป็นภาษามนุษย์ซึ่งได้อบรมมาด้วยความกรุณา3 ครั้งว่ามีผู้ประสงค์จะไปชนบทไหมมีผู้ประสงค์จะไปชนบทไหมมีผู้ประสงค์จะไปชนบทไหมพวกพ่อค้าเหล่านั้นได้ยินคำของม้านั้นจึงพากันเข้าไปหาประคองอัญชลีกล่าวว่าพวกข้าพเจ้าจะไปชนบทม้าบอกว่าถ้าเช่นนั้นจงขึ้นหลังเราเถิดครั้นแล้วพ่อค้าบางพวกก็ขึ้นหลังบางพวกก็จับหางบางพวกยืนประคองอัญชลีพระโพธิสัตว์จึงพาพวกพ่อค้าทั้งหมดแม้ที่สุดพวกที่ยืนประคองอัญชลี
ไปสู่ชนบทด้วยอานุภาพของตนให้ทุกคนอยู่ในที่ของตนแล้วก็ไปที่อยู่ของตนนางยักษินีเหล่านั้นในเวลาที่พวกอื่นมาถึงก็ฆ่ามนุษย์250 คนที่ทิ้งไว้ในที่นั้นกินเสียพระศาสดาตรัสเรียกภิกษุทั้งหลายมาแล้วตรัสว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลายพวกพ่อค้าที่ตกอยู่ในอำนาจของยักษินีได้สิ้นชีวิตลงพวกที่เชื่อคำของพญาม้าวลาหกก็กลับไปในที่อยู่ของตนฉันใดภิกษุภิกษุณีอุบาสกอุบาสิกาซึ่งไม่ทำตามโอวาทของพระพุทธเจ้าทั้งหลายก็ฉันนั้นเหมือนกันย่อมถึงความทุกข์ใหญ่ในอบายสี่เป็นต้นว่าเครื่องจองจำ5 ประการและเครื่องกรรมกรส่วนผู้ที่เชื่อฟังโอวาทย่อมบรรลุฐานะเหล่านี้คือกุลสมบัติ3สวรรค์ชั้นกามาวจร6พรหมโลก20แล้วทำให้แจ้งอมตะมหานฤพานเสวยสุขเป็นอันมากครั้นพระองค์ตรัสรู้อภิสัมโพธิญาณแล้วจึงตรัสคาถาเหล่านี้ว่านรชนใดไม่ทำตามโอวาทที่พระพุทธเจ้าตรัสไว้นรชนนั้นจะต้องถึงความพินาศเป็นเหมือนพ่อค้าทั้งหลายถูกนางยักษินีหลอกลวงให้ตกอยู่ในอำนาจฉะนั้นนรชนใดทำตามโอวาทอันพระพุทธเจ้าทรงแสดงแล้วนรชนนั้นจักถึงฝั่งสวัสดีดุจพ่อค้าทั้งหลายทำตามถ้อยคำที่ม้าวลาหกกล่าวแล้วฉะนั้นพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงถือเอายอดแห่งพระธรรมเทศนาด้วยอมตะมหานฤพานว่าชนทั้งหลายเชื่อฟังคำสอนของพระพุทธเจ้าทั้งหลายย่อมถึงนิพพานอันเป็นฝั่งแห่งสงสารเมื่อพ่อค้าเหล่านั้นไปถึงฝั่งแห่งมหาสมุทรแล้วก็ได้ไปในที่ของตนพระศาสดาทรงนำพระธรรมเทศนานี้มาแล้วทรงประกาศสัจธรรมทรงประชุมชาดกเมื่อจบสัจจะภิกษุผู้กสันตั้งอยู่ในโสดาปัตติผลภิกษุอื่นหลายรูปได้บรรลุโสดาปัตติผลสกิทาคามิผลอนาคามิผลและอรหัตผลพ่อค้า250 คนที่เชื่อฟังคำของม้าวลาหกในครั้งนั้นได้เป็นพุทธบริษัทในครั้งนี้ส่วนพญาม้าวลาหกาได้มาเป็นเราตถาคตชะนี้แล